อิชิไอซ์เลมอนทีแมตสนุกหลุดกรอบความสดชื่นถ้าที่มึงสาดกาแฟใส่เต้มันกระจายไปทั่วแล้ว คนก็สาบส่งมึงทั่วประเทศ กูไม่ชอบฟอนต์นี้ได้เก่งกันก็ไหมก็ทำอะไรก็ไหมก็ทำอย่างนี้ก็ไหมก็เอ้ยนิสัยของเต้อะจริงๆผมว่าอาจจะตีความกับพุ่มกับพวกพี่คิดด้วยตอนแรกอะจะให้เป็นคนแบบว่าเขามีแผนอะเป็นคนที่แบบมีแผนในหัวแล้วก็เป็นคนไม่ดีอะเป็นคนที่แบบจ้องจะแบบหาจุดอ่อนของคุณพีตลอดว่าแบบเราจะเล่นอะไรทำยังไงให้เขามีข่าวเสียให้ได้อย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอคุยไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันแบบมันดูร้ายเกินไปก็เลยดรอปลงมานิดนึงให้มันมีความแบบคอมเมดี้หรือว่าตลกนิดนึงให้มันมีความแบบคิดแผนนะแต่เป็นคิดแผนที่แบบก็ยังแพ้อยู่อย่างเงี้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากที่เล่นมาถ้าจะให้เอาสิ่งที่เหมือนก็คือเหมือนตอนอยู่กับพี่คิดมั้งเวลาแบบเคมีตอนอู๋กับพี่คิดอยู่ด้วยกันก็จะมีความแบบกวนๆกันใช่แล้วผู้กำกับก็อยากให้มีเคมีนั้นอยู่ในเรื่องก็เลยสามารถเอาความกวนๆกับของอู๋กับพี่คิดเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรื่องได้ยากมากเพราะว่าเราก็ไม่เคยเป็นนักข่าวอะเนาะใช่แล้วมันก็ไกลรู้สึกว่ามันไกลตัวเรามากนักข่าวเราไม่เคยต้องมาเป็นนักข่าวอยู่แล้วใช่บวกไม่เคยเล่นด้วยก็ไม่รู้คาแรคเตอร์มันเป็นยังไงมันก็เลยรู้สึกว่ามันยากนะคาแรคเตอร์เนี้ยบวกกับมันต้องทำให้เต้มันดูร้ายแบบแต่ว่าไม่ร้ายเกินเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเล่นออกมายังไงตอนแรกผมสนุกมากนะที่เรื่องนี้มีอู๋ผมรู้สึกว่าดีจังที่ไปขอพี่แบ็กออฟว่าแบบถ้าจะมีตัวไหนสักตัวหนึ่งมาเป็นตัวร้ายแล้วแบบจะต้องมาสู้รบปรบมือกับเราให้ได้อะไรเงี้ยแล้วเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นอู๋คนเดียวเท่านั้นที่จะเอาบทนี้อยู่เพราะว่าถ้าเป็นน้องๆมาบางทีเขาไม่กล้าที่จะตบหัวไม่กล้าเล่นไม่กล้าแซวไม่กล้ากวนอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้บทนี้มันไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นคนที่สามารถเอาบทนี้อยู่มากๆมันกล้าเล่นกับคิดมากด้วยความที่เราสนิทกันด้วยนะครับจริงๆอู๋มันเป็นน้องรักเลยมันเป็นเด็กที่น่ารักมากอะไรเงี้ยครับพอเล่นกับอู๋เนี่ยเราจะสามารถเสกสรรอะไรใหม่ๆเข้ามาได้เยอะมากจะอิมพอไว้อันนั้นอิมพอไว้อันนี้เพิ่มไดอะล็อกนั้นเพิ่มไดอะล็อกนี้เพิ่มอารมณ์นั้นเพิ่มอารมณ์นี้มันจะมีฉากที่เราต้องต่อสู้กันเยอะมากเราจะไม่อยู่ในบทเลยเราจะเอาบทมาครอบไว้แค่เป็นบูเลตเฉยๆแต่ว่าถึงเวลาจริงเราเล่นกันเองมากมันสนุกมากครับเวลาที่ได้ทำการแสดงอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าถูกต้องแล้วที่เต้เนี่ยเป็นอู๋รับผิดชอบบทของเต้ได้ดีมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมตุ๊กตาไล่ฝน B2 ผมตุ๊กตาไล่ฝน B1 พวกเราสองคนมาไล่ฝนกันเย้เวลาอยู่กับคิดคือตีกันตลอดเวลาเป็นตีกันแบบตีกันเล่นๆอ่ะซึ่งแบบว่านี่มันรักกันจริงหรือเปล่าเนี่ยซึ่งน้องอู๋น่ารักครับเพราะว่าสิงห์มีโอกาสได้รู้จักกับอู๋มาก่อนหน้าที่จะเจอกันในเรื่อง The X Morning แล้วเพราะว่าอู๋สนิทกับคริสแล้วคริสจะชอบพาอู๋มาเจอสิงห์ตลอดเวลาแบบไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วบังเอิญเจออู๋เนี่ยก็ทำความรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นแล้วอู๋น่ารักครับน้องอู๋น่ารักมากอู๋ตลกนะเป็นน้องที่นิสัยดีแล้วก็สร้างรอยยิ้มทั้งวันอะทำให้แบบตลกเวลาแบบเหนื่อยๆเครียดๆอย่างเงี้ยก็ทำให้กองแบบคึกคลื้นได้ตลอดพี่อู๋เล่นได้หน้าเหมือนไส้มากค่ะแต่ด้วยความที่แบบในเรื่องเนี่ยหนูดีอ่ะก็คือเป็นแบบว่าเขาอยู่คนละทีมกันไงซึ่งด้วยความที่พี่เต้เนี่ยชอบแกล้งเมนเราชอบแกล้งพี่ปัตตภีเราก็เลยมีความแบบเฮ้ยเมนเราไม่ชอบเขาเราก็ไม่ชอบด้วยค่ะคือเลือกฝั่งชัดเจนก็คือพอเวลาซีนที่แบบเต้มาแกล้งพี่ปัตตภีแล้วก็จะมีความแบบอุ้ยทำไมอ่ะทำไมทำแบบนี้หรืออะไรเงี้ยเหมือนเป็นฟีลว่าอยากช่วยพี่ปัตตภีค่ะเป็นสุวิทย์ครับเป็นโปรดิวเซอร์ของเต้ครับเป็นผู้ช่วยเต้ด้านการทำงานเนี่ยก็จะเป็นการทำงานที่แบบจริงจังทุกอย่างเพอร์เฟกต์แต่ว่าอย่างหนึ่งคือจะคอยตามคุณเต้ที่รับบทโดยอู๋เนี่ยคอยแกล้งปัทภีเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งกันพี่ป๊อตรับบทเป็นคุณสุวิทย์เป็นโปรดิวเซอร์ของรายการของอู๋เองแล้วก็เป็นแบบเหมือนกับมีอะไรช่วงแบบเอาคืนปัตตภีอย่างเงี้ยมีอะไรพี่ป๊อตเขาก็จะมาช่วยอู๋ตลอดใช่เฮ้ยสนุกนะสนุกร่วมงานกับพี่ป๊อตสนุกมากคือยิงมุกอะไรไปถึงพี่เขาจะไม่รับแต่พี่เขาหัวเราะให้อู๋ตลอด พี่เขาจะไม่ค่อยเล่นมุกตอบเท่าไหร่แต่พี่เขาจะยิ้มแล้วก็ อยากยิ้มไว้ก่อนตลอด
ค่ะพี่ปอนนะคะเขาก็จะเป็นเหมือนแบบคู่หูดูโอของพี่เต้ก็คือเขาเหมือนด้วยคำที่พอเขาเป็นคนนึงเป็นโปรดิวเซอร์คนนึงเป็นนักข่าวเขาก็คือทำงานด้วยกันอยู่แล้วแล้วเขาก็จะเหมือนเป็นดูโอที่แบบลูกคู่กันอะที่แบบเวลาแบบแกล้งพี่ปัตตภีแล้วเขาก็จะเป็นแบบลูกคู่กันเลยว่าแบบเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ปอนรับบทเป็นโปรดิวเซอร์ของเต้ก็ผมเหมือนจะเห็นซีนที่ตัวปอดกับตัวเต้เนี่ยเขาวางแผนร่วมกัน แล้วก็แกล้งปัตภีอยู่ คิดว่าก็คงเป็นหนึ่งในตัวร้ายแหละ ที่เดี๋ยวก็คงโดนเราจัดการแหละ ผมมาเจอพี่ป๊อตบ่อยมากสนิทกันในชีวิตจริงคือไปไหนมาไหนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยทำงานจริงจังกับพี่ป๊อตเลยแล้วเราอ่ะด้วยความที่เรารู้จักพี่ป๊อตไงเราจะเรียกเขาป่าป๊อตเรารู้สึกว่าป่าป๊อตโคตรเป็นคนที่เจนเทิลแมนมากๆสุภาพบุรุษมากๆคือเขาใจดีกับคิดมากเขาดูแลคิดดีมากอะไรเงี้ยครับแต่พอมาเล่นเรื่องนี้แกเป็นตัวร้ายเราก็แบบพี่ป๊อตมาเล่นตัวร้ายเหรอวะพี่ป๊อตจะเล่นเป็นตัวร้ายได้เหรอวะคือตัวจริงแกแบบโคตรพระเอกเลยอ่ะเหมือนหลุดมาจากละครช่องเลยอ่ะแล้วมาเล่นร้ายจะเล่นได้เหรอวะแต่พอแอคชั่นปุ๊บทำไมพี่ป๊อตร้ายจังอะทำไมเล่นดีขนาดเนี้ยคือแบบน้ำเสียงเปลี่ยนไปเลยอะไอ้มูดแอนโทนความอบอุ่นที่เขาพูดกับเรามาโดยตลอดอะแต่พอในเรื่องปุ๊บแกเป็นอีกโทนนึงเลยอะไรเงี้ยครับก็ไปรอดูมีความกวนแล้วรู้สึกว่าแบบไม่เอาอะไม่อยากเห็นพี่ป๊อตเวอร์ชันนี้อะไม่อยากให้อะไรมาล้างเลยอะชอบพี่ป๊อตที่เป็นพระเอกแบบอยู่ในความจำผมมาโดยตลอดมากกว่าอะไรเงี้ยได้ครับ ไม่เจอนานเลยนะ วันนี้ก็สนุกสนานครับซีนแรกวันแรก ได้เป็นดีเจด้วย ได้เป็นเจดีเอ้ย ดีเจ ถูกแล้ว พูดได้เลยพูดได้เลยแอคชั่น ครับโอมทิติวัฒน์ครับรับบทเป็นพอลครับพอลก็จะเป็นรุ่นพี่ครับของพี่คริสครับผมซึ่งก็คือปัตภีครับปัตภีก็จะเป็นเหมือนคนคอยซัพพอร์ตปัตภีมาตลอดแบบตั้งแต่เรียกว่ามหาลัยจนกระทั่งแบบเราเรียนจบอะไรเงี้ยครับผมพอเรียนจบก็โอเคเราก็เป็นคนพอค่อนข้างมีฐานะนิดนึงก็จะแบบว่าซัพพอร์ตแบบเป็นสปอนเซอร์อะไรใหญ่ให้กับรายการเขาอะไรเงี้ยครับนิสัยพอเป็นคนเฟรนลี่ครับเป็นคนแบบเป็นคนเข้าถึงง่ายค่อนข้างแบบ extrovert หน่อยๆแล้วก็เหมือนมีความแบบเชื้อเชิญที่ให้แบบมารู้จักกันนะแล้วก็เหมือนพร้อมช่วยเหลือทุกๆคนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับเหมือนแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยเพราะว่าตัวโอมเองเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยมากแล้วก็เหมือนแบบเป็นคน introvert แต่ค่อนข้างจะฉีกคาแรคเตอร์ออกมาแล้วก็ทำกันบ้านพอสมควรกับตัวละครพอเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบโอ้โหค่อนข้างเข้าหาคนอื่นแต่เราเป็นคนเข้าหาคนไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะนิดนึงครับก็เปลี่ยนแปลงคาแรคเตอร์ดีครับผม อ๋อครับผมยังอ๋อพี่พอต้องไปหยิบมาทีนะก็คือเห็นแล้วก็ต้องไปเลยใช่ พี่ทิ้งเฮียไปทำไมอ่ะ หนูแค่อยากรู้หนูต้องรู้สึกไงกับพี่อ่ะ คนแมนๆก็นอนเลยฮะ แม่ไม่ได้ก็จะพี่บอยไว้ก่อนก็ครับฝากดูของน้องให้ฝากเล็กแล้วอ๋อนี่ก็โดนบังไม่เห็นเลยใช่ไหมผมเละหมดแล้วถูขึ้นมาไม่ไหวแล้ว รับบทเป็นเก่ากี้ค่ะคาแรคเตอร์เก่ากี้นะคะก็จะเป็นสาวเท่เป็นคนพร้อมลุยมากๆแล้วก็เป็นคนทำงานแบบใจๆค่ะในเรื่องนะคะเก่ากี้ก็จะเป็นตากล้องแล้วก็เขาไม่ใช่แค่ตากล้องธรรมดาแต่เป็นตากล้องแบบถ่ายสารคดีที่แบบได้รางวัลมาเหมือนเขาเป็นคนที่ passionate กับการทำสารคดีการถ่ายทำสัตว์หรือว่าแบบการทำข่าวที่เรียกว่าอะไรคะเป็นแบบ deep story มากๆยากตรงที่ว่าคือมีเป็นคนที่ค่อนข้างซอฟต์แต่ตัวละครเนี้ยจะไม่ซอฟต์แล้วก็เหมือนเขาจะเป็นคนที่เป็นคนพูดตรงไปตรงมาแล้วก็หรือว่าแบบพวก body language อะค่ะเหมือนเขาจะไม่ใช่สาวน้อยตัวเล็ก ใช่เขาจะเป็นแบบผู้หญิงที่เก่งที่ทำอะไรได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีความแมนมีความลุยมีความเท่ที่เป็นอะไรที่ไม่มีก็เลยจะยากนิดนึงค่ะ เขาก็คือจะเป็นสาวเท่แล้วคือตอนแรกอ่ะหนูก็แบบว่าเฮ้ยพี่เจมี่เขาเป็นผู้หญิงที่สวยนะพอเขามาเล่นสาวเท่เป็นตากล้องด้วยอ่ะมันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอพี่เจมี่เล่นก็คือแบบเฮ้ยเท่จริงตอนที่เรานั่งมองก็แบบเนี่ยแหละแล้วด้วยความที่แบบพี่เจมี่ในคาแรคเตอร์เขาก็จะเป็นคนที่แบบเท่นิ่งแต่เอาใจใส่คนอื่นอ่ะมันยิ่งแบบเพิ่มความเท่ในตัวเขาอีกอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเวลาแบบเรามองเขาอะมันแบบเท่จริงๆหนูรู้สึกว่าพี่เจมมี่อะพอแบบด้วยความที่หนูกับพี่เจมมี่อยู่ด้วยกันเยอะมากๆเพราะว่าเหมือนแบบ
อยู่ด้วยกันในกองอะคือด้วยความที่มาวันเดียวกันตลอดเข้าซีนด้วยกันตลอดมันทำให้หนูกับพี่เจมี่สนิทกันขึ้นเยอะมากๆแล้วเหมือนหนูกับพี่เจมี่อะนิสัยเหมือนซึมซับกันอะเพราะว่าพี่เจมี่ก็จะมีความแบบตอนแรกพี่เจมี่เขาจะเป็นคนแบบว่ามีระเบียบกับการกินมากๆแล้วหนูก็เหมือนเป็นคนที่ไม่มีระเบียบในการกินเลยแต่พอแบบว่าเข้ามาอยู่ด้วยกันอะก็คือแบบว่าเริ่มแบบว่าจอยขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพอคุยกับพี่เจมี่อะจากตอนคือหนูรู้สึกว่าพี่เจมี่เป็นคนที่ถ้าเกิดมองหน้าเขาจะดูเป็นคนที่โอเคอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่ว่าพอได้รู้จักอะพี่เจมี่คุยเก่งมากเลยนะแล้วหนูรู้สึกว่าคุยกับพี่เจมี่เนี่ยมันมากค่ะเจมี่เนี่ยเราเคยร่วมงานกันในหอนิชนีแจมมาละเป็นนางเอกของผมเองนะครับผมซึ่งน้องเจมี่ก็ยังเหมือนเดิมเลยน่ารักมากๆแล้วก็เรื่องการแสดงเนี่ยน้องเจมี่ก็ฝีมือไม่ตกเลยนะครับผมคือเจมี่เนี่ยเคยเจอแล้วเคยทำงานด้วยกันแล้วตอนเล่น Who Are You จะเรียกว่าอะไรเดียเหมือนเป็นชนชั้นสูงอะใช้คำนี้ได้เลยนะคือน้องก็จะเรียบร้อยมากสงวนท่าทีจะเอียงคอก็เอียงแบบคือเป็นผู้ดีมากๆเลยแต่ไลฟ์สไตล์ข้างในจริงๆอ่ะเป็นคนที่ติดดินมากนะเจมี่เนี่ยจะเดินมากองถ้าอยู่ใกล้เดินมาตึกอย่างวันนี้มีถ่ายใช่ไหมครับเจมี่เดินกลับนะแล้ววันนี้เขาบอกว่าให้น้องเจมี่แต่งตัวสวยๆมาให้เอาชุดมาเองชุดที่น้องเจมี่เอามาคือเป็นสีดำเดรสสวยมากแต่พอถึงเวลาเปลี่ยนรองเท้านะเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วเดินกลับด้วยชุดนั้นแบวมามีดีเทลใดๆตัวร้อนนะลดน้ำหนักบ้างนะ ตะลุงหนูดีในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นคนที่ล่าเริงสดใสเป็นคนที่ energy เนี่ยสูงมากๆและที่สำคัญหนูดีเป็นสาววายค่ะด้วยความที่เราเป็นสาววายใช่ไหมเราเป็นติ่งเนี่ยเราก็อยากให้แบบเมนเราอะสมหวังทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักค่ะนี่เราก็เลยพยายามจะช่วยเขาในทุกๆเรื่องค่ะแล้วก็ในเรื่องเนี้ยหนูมีตำแหน่งด้วยนะหนูเป็นโคโปรดิวเซอร์พี่ ก็ด้วยความที่พอเป็นโคโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ทีมเดียวกับพี่เก่ากีก็เลยเหมือนว่าต้องทำงานร่วมกันเยอะมากๆก็เหมือนหนูดีก็ต้องคอยแบบช่วยงานกันกับพี่เก่ากีค่ะหนูรู้สึกว่าหนูดีมีความใกล้เคียงกับหนูนะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่อง energy เพราะว่าหนูดีในเรื่องเนี่ยจะเป็นคนที่ energy เนี่ยเยอะมากๆเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่แบบมี energy สูงและเป็น energy แบบทั้งวันหนูก็เลยรู้สึกว่ามีความยิ้มเก่งเหมือนหนูแต่ว่าจะเป็นคนที่ energy สูงกว่าหนูค่ะหนูดีในเรื่องนะคะก็จะเป็นน้องใหม่ไฟแรงค่ะเหมือนแบบเขาเพิ่งมาทำงานเป็นโคโปรดิวซ์ในเรื่องนี้นะคะแต่เขาจะมีความรีแอคชั่นใหญ่ค่ะเหมือนแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะคะอะไรเงี้ยค่ะแบบน่ารักแบบมีความแบบเหมือนเก่ากี้จะนิ่งๆส่วนหนูดีเนี่ยเขาจะมีความแบบเป็นการ์ตูนแล้วก็เป็นคนแบบเป็นสาวน้อยแบบสาววายที่แบบเป็นแฟนคลับปัตตภีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบใช่น่ารักค่ะในเรื่องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบจะมาช่วยปัตตภีเห็นความจริงว่าเราเป็นคนไม่ดีใช่ไปช่วยปัตตภีเขาจริงๆเนี่ยเพิ่งเคยร่วมงานครั้งแรกแล้วแต่น้องเป็นคนน่ารักมากแล้วก็พี่เจมี่เนี่ยร่วมงานครั้งที่2เพราะว่าเรื่องแรกร่วมงานกันตอนวาราซ่อนเลนใช่แล้ว2คนนี้น่ารักมากแล้วก็แบบจริงๆยังไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าคุยด้วยเท่าไหร่แต่ว่าพยายามแบบก็ที่ตอนถ่ายอยู่ในกองอย่างเงี้ยตอนพักตอนอะไรก็พยายามแบบอยากให้ทุกคนในกองมีแบบปฏิสัมพันธ์ร่วมกันก็เลยชวนมาถ่าย TikTok ก็น่าจะได้ดูไปแล้วในที่ลงของ ActGMM ใช่ร่วมงานกับน้องเอิญครั้งแรกน่ารักมากก็คือน้องเอิญเนี่ยเหมือนเคยเจอกันผ่านๆในบริษัทมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยก็นี่เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วก็น้องเป็นคนที่มีความสามารถในการแสดงในการร้องเต้นอะไรเงี้ยน้องมีความสามารถหมดไม่เคยทำงานน้องเอิญมาก่อนเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เจอน้องเอิญพอมาทำงานด้วยจริงๆคือน้องเป็นคนที่ยิ้มตลอดเวลาเลยคุยด้วยแล้วมันสดใสมากคือรู้สึกว่าคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีดอกไม้บานอยู่ข้างหลังมันเป็นยังไงก็คือจากน้องเอิญนี่แหละแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนดูน้องเอิญในซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าน้องเล่นดีมากน้องเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของพีรยาเลยที่คือคาแรคเตอร์ในเรื่องคือน้องเขาเป็นแฟนคลับเป็นสาววายท่านหนึ่งที่อยู่ในเรื่องแล้วก็พอมาสมัครงานหรืออะไรเงี้ยมาเจอเขาก็จะมีความแบบแอบวีดแอบฮอปอะไรของเขาไปอะไรเงี้ยซึ่งเขารับผิดชอบบทนั้นได้ดีมากน้องเอิญน่ารักมากครับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามคู่นี้เขาดู